สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน4ลิตรบรรจุเครื่องปรุงที่เราไม่ได้ใช้แล้วตัวเนื่องพลาสติกยังค่อนข้างดีอยู่นะครับผมมีความเหนียวครับผมมันคุณสมบัติของมันคือสามารถใช้กับน้ำได้นะครับทนน้ำได้ตัวนี้นะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผมแกลลอน4ลิตรครับ